คนที่รู้อะไรอย่างงูปลาปลามักเป็นคนที่ไม่ถ่อมตนคนที่เห็นมากรู้กว้างเก่งจริงมักเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนเสี่ยเจียใจ